น่ารำคาญไม่ต้องมายุ่งคุณแม่คะบางครั้งแค่คำพูดห้วนๆหรือแค่น้ำเสียงหงุดหงิดรำคาญใจที่หลุดมาจากปากลูกทำไมมันถึงทำร้ายความรู้สึกเราได้มากมายขนาดนี้หลายครั้งที่มันจุกจนน้ำตาไหลแล้วมันก็อดคิดไม่ได้ว่าเราอุตส่าห์เหนื่อยเลี้ยงดูเขามาทั้งชีวิตทำไมถึงทำกับแม่แบบนี้สวัสดีค่ะคุณแม่ทุกท่านยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องล้มแม่ไม่ได้ร็อกพื้นที่ปลอดภัยของคนเป็นแม่กับแก้วแม่แก้วค่ะถ้าตอนนี้คุณแม่กำลังแบกความเจ็บปวดจากคำพูดของลูกแก้วอยากให้อยู่ฟังคลิปนี้ด้วยกันก่อนนะคะเพราะวันนี้แก้วมีวิธีปลดล็อกความเจ็บปวดที่จะช่วยให้คุณแม่นิ่งอย่างมีสติเพื่อดับไฟในใจแต่เนิ่นๆและที่สำคัญในช่วงท้ายแก้วมีเคล็ดลับระดับตำนานซึ่งเป็นหลักคิดสำคัญที่จะทำให้คำพูดร้ายๆของลูกร่วงหล่นลงพื้นโดยไม่สามารถเข้ามาทำร้ายใจเราได้อีกเลยค่ะวิธีการจะเป็นอย่างไรนั้นเราไปฟังพร้อมๆกันเลยนะคะสิ่งแรกที่เราต้องทำเมื่อเจอสถานการณ์แบบนี้ก็คือการยอมรับความรู้สึกตัวเองให้ได้ก่อนค่ะยอมรับกับตัวเองตรงๆไปเลยค่ะว่าตอนนี้เราโกรธนะเราเสียใจนะหรือเรากำลังอยากร้องไห้นะรับรู้ความรู้สึกของตัวเองในวินาทีนั้นให้ได้ค่ะไม่ต้องพยายามหลีกหนีไม่ต้องกลบเกลื่อนเบือนหน้าหนีความเจ็บปวดและที่สำคัญที่สุดคือไม่ต้องกระโจนลงไปยื้อยุดฉุดกระชากหรือพยายามต่อสู้กับความรู้สึกของตัวเองค่ะทำไมเราถึงต้องเริ่มจากการยอมรับความรู้สึกตัวเองก่อนนั่นก็เพราะว่าคนเป็นแม่เรามักจะเคยชินกับการกดดันตัวเองค่ะเราถูกสอนมาว่าต้องเข้มแข็งต้องใจกว้างต้องเก็บอารมณ์เก่งๆแต่คุณแม่คะธรรมชาติของอารมณ์คนเรายิ่งเราต่อต้านยิ่งเราพยายามกดมันไว้หรือพยายามบอกตัวเองว่าฉันไม่เป็นไรฉันต้องไม่โกรธอารมณ์พวกนั้นมันจะยิ่งอัดอั้นและรอวันระเบิดค่ะวิธีการยอมรับความรู้สึกตัวเองทำได้ง่ายๆเลยค่ะแค่เราถอยออกมาเป็นผู้เฝ้ามองดูความโกรธหรือความเสียใจที่มันกำลังเกิดขึ้นแล้วบอกกับตัวเองสั้นๆในใจว่าตอนนี้แม่กำลังเสียใจนะแค่รับรู้ว่ามันมีอยู่ถ้าน้ำตามันจะไหลก็ปล่อยให้มันไหลออกมาเลยค่ะแค่เราเลิกฝืนเลิกต่อสู้กับตัวเองใจที่มันกำลังตึงเปรี้ยมันจะเริ่มคลายตัวลงโดยอัตโนมัติค่ะและพอใจเราเบาลงไม่ถูกอารมณ์ปั่นป่วนครอบงำเราถึงจะมีพื้นที่ว่างในหัวและมีสติมากพอที่จะไปจัดการกับคำพูดของลูกในสเต็ปต่อไปได้อย่างเด็ดขาดค่ะพอใจเราเริ่มเบาลงและมีสติมากพอแล้วสิ่งสำคัญต่อมาที่เราจะทำกันก็คือการแยกแยะค่ะสิ่งแรกที่คุณแม่ต้องแยกให้ออกและจำไว้ให้ขึ้นใจเลยก็คือคำพูดแรงๆหรือน้ำเสียงแย่ๆของลูกมันไม่ได้เป็นตัวตัดสินคุณค่าความเป็นแม่ของเราเลยแม้แต่นิดเดียวนะคะเวลาที่ลูกระเบิดอารมณ์ใส่เรารู้ไหมคะว่าลึกๆแล้วมันไม่ได้แปลว่าเขาเกลียดเราหรอกค่ะแต่มันแปลว่าเขากำลังจัดการความเครียดในใจของตัวเองไม่ได้ต่างหากโลกข้างนอกมันอาจจะโหดร้ายกับเขามากเขาอาจจะไปแบกรับความกดดันจากที่ทำงานจากปัญหาชีวิตหรือไปเจอเรื่องแย่ๆอะไรมาแล้วเขาก็รู้ดีค่ะว่าพอกลับมาถึงบ้านคือที่เดียวที่เขาจะหลุดความอดทนได้เพราะเขาวางใจเราค่ะเขารู้ว่าเรารักเขาและรู้ว่าไม่ว่าเขาจะทำตัวแย่แค่ไหนแม่ก็ไม่มีวันทิ้งเขาไปไหนเขาถึงกล้าเป็นตัวของตัวเองในมุมที่พังที่สุดและเผลอเอาขยะอารมณ์มาเททิ้งไว้ที่เราในมุมหนึ่งมันก็สะท้อนนะคะว่าเราคือพื้นที่ปลอดภัยที่สุดของเขาจริงๆแต่แน่นอนค่ะคุณแม่การที่เขาทำแบบนี้มันเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องและเราก็ไม่ได้มีหน้าที่ต้องมานั่งรองรับอารมณ์ใครแต่ที่แก้วอยากให้คุณแม่มองเห็นจุดนี้ก็เพื่อที่เราจะได้ไม่เก็บเอาคำพูดชั่ววูบของเขามาเป็นตราบาปทิ่มแทงตัวเองแล้วไปนั่งตั้งคำถามว่าฉันเลี้ยงลูกมายังไงหรือฉันเป็นแม่ที่แย่ขนาดนั้นเลยเหรอเลิกโทษตัวเองเถอะนะคะคุณแม่อารมณ์ของลูกคือสิ่งที่เขาต้องเรียนรู้และรับผิดชอบด้วยตัวเขาเองค่ะความเกรี้ยวกราดของเขาไม่ใช่ความล้มเหลวในการเป็นแม่ของเราเลยแม้แต่น้อยค่ะพอคุณแม่ปรับมุมมองตรงนี้ได้ความรู้สึกน้อยใจที่ว่า
เราอุตส่าห์เลี้ยงมาทำไมทำกับเราแบบนี้มันจะลดลงไปได้เยอะเลยค่ะเพราะเรารู้แล้วว่ามันไม่ใช่ความผิดของเราเลยพอเราแยกแยะได้ชัดเจนแล้วว่านั่นคือพายุอารมณ์ของเขาไม่ใช่ความผิดของเราลำดับต่อไปแม่แก้วอยากชวนคุณแม่มาปรับใจของเราให้เป็นเหมือนมหาสมุทรกันค่ะลองนึกภาพตามนะคะเวลาที่ลูกอารมณ์เสียใส่เรามันก็เหมือนมีพายุลมแรงพัดมากระทบผิวน้ำค่ะอาจจะมีคลื่นลูกใหญ่ซัดเข้ามาบ้างหรือมีเศษขยะลอยมากระทบบ้างแต่นั่นมันเป็นแค่สถานการณ์ชั่วคราวที่เกิดขึ้นแค่บนผิวน้ำเท่านั้นค่ะเพราะถ้ายิ่งเรามองลึกลงไปใต้ท้องทะเลที่กว้างใหญ่เราจะเห็นเลยว่าข้างล่างนั้นมันยังคงมีความสงบนิ่งและหนักแน่นอยู่เสมอพายุบนผิวน้ำไม่สามารถลงไปกวนน้ำลึกให้ขุ่นมัวหรือทำลายความสงบข้างล่างนั้นได้เลยคุณค่าความดีงามและความรักในตัวคุณแม่ก็เหมือนความลึกของมหาสมุทรนี่แหละค่ะคำพูดแย่ๆของลูกมันก็แค่พายุที่ซัดมาประเดี๋ยวประดาวถ้าเราปรับใจให้กว้างและลึกพอพายุลูกนี้มันจะดูเล็กลงไปถนัดตาเลยค่ะเราจะไม่เอาใจไปปั่นป่วนตามคลื่นลมที่เขาสร้างขึ้นแต่เราจะเลือกที่จะนิ่งอยู่ในมุมที่สงบของเราเพื่อมองดูพายุลูกนั้นค่อยๆอ่อนกำลังและสลายไปเองค่ะมาถึงเคล็ดลับสำคัญที่แก้วสัญญากับคุณแม่ไว้ตั้งแต่ตอนต้นคลิปนะคะมีหลักคิดหนึ่งจากพุทธประวัติที่แก้วอยากจะหยิบยกมาเล่าให้ฟังค่ะเป็นหลักคิดที่ลึกซึ้งแต่สามารถเอามาใช้ปกป้องใจเราได้จริงในวินาทีที่เจอคำพูดแทงใจค่ะเรื่องนี้เป็นเหตุการณ์ที่บันทึกไว้ในสมัยพุทธกาลค่ะมีพราหมณ์ท่านหนึ่งเกิดความโกรธแค้นและไม่พอใจพระพุทธเจ้าเป็นอย่างมากเขาจึงบุกเข้าไปด่าทอพระองค์ด้วยถ้อยคำที่หยาบคายและรุนแรงที่สุดแต่พระพุทธองค์ไม่ได้ทรงโต้ตอบหรือแสดงความขุ่นเคืองใดๆเลยค่ะทรงรับฟังด้วยความสงบนิ่งคุณแม่ลองคิดตามแก้วนะคะถ้าเป็นเราโดนด่าทอขนาดนั้นเราคงปรี๊ดแตกหรือไม่ก็ต้องสวนกลับไปแล้วใช่ไหมคะแต่ทราบไหมคะว่าพอพราหมณ์คนนั้นด่าจนจบพระพุทธองค์ไม่ได้ทรงเทศนาสั่งสอนอะไรยาวๆเลยค่ะทรงแค่ตรัสถามพราหมณ์กลับไปนิ่งๆว่าพราหมณ์หากท่านนำอาหารหรือของขวัญไปต้อนรับญาติมิตรที่มาเยือนแล้วเขาไม่รับของเหล่านั้นจะตกเป็นของใครพราหมณ์ตอบว่าก็ต้องตกเป็นของข้าพเจ้าสิพระองค์จึงตรัสเตือนสติว่าคำด่าทอที่ท่านนำมาให้เราในวันนี้ก็เช่นกันในเมื่อเราไม่รับคำเหล่านั้นก็ย่อมตกเป็นของท่านแต่เพียงผู้เดียวคุณแม่คะคำพูดร้ายๆของลูกมันก็เหมือนของขวัญที่เราไม่ได้อยากได้หรือเหมือนก้อนไฟร้อนๆที่เขาโยนมาตรงหน้าเราค่ะถ้าเขาโยนมาปุ๊บแล้วเรารีบคว้าเอามาโกรธเอามาเสียใจร้องไห้นั้นเท่ากับว่าเรายื่นมือไปรับก้อนไฟนั้นมาถือให้ตัวเองร้อนนะคะเพราะฉะนั้นปล่อยมันวางไว้ตรงหน้าเขานั่นแหละค่ะเราแค่นิ่งเสียไม่ต้องรับมันเข้ามาในใจเมื่อไม่มีใครรับคำพูดแย่ๆพวกนั้นมันก็แค่ร่วงหล่นลงพื้นแล้วค่อยๆมอดดับไปเองอยู่ตรงนั้นโดยที่ไม่สามารถเข้ามาสร้างบาดแผลในใจเราได้เลยค่ะแก้วอยากให้คุณแม่มองแบบนี้นะคะว่าการที่เรานิ่งไม่ได้แปลว่าเรายอมแพ้หรือเราเถียงสู้ไม่ได้แต่มันคือชั้นเชิงของผู้ใหญ่ที่เลือกจะปฏิเสธไม่รับขยะอารมณ์เข้ามาในใจต่างหากค่ะพอเรามีหลักคิดที่เข้มแข็งอยู่ในใจแล้วว่าเราจะไม่ยื่นมือไปรับก้อนไฟของเขาเด็ดขาดคำถามต่อมาก็คือแล้วในสถานการณ์จริงวินาทีที่พายุอารมณ์ของลูกมาก่อตัวอยู่ตรงหน้าเราจะมีวิธีดึงสติและแสดงออกยังไงไม่ให้เผลอไปคว้าขยะอารมณ์พวกนั้นมาแก้วสรุป3ขั้นตอนตามหลักจิตวิทยาที่คุณแม่สามารถนำไปใช้ได้ทันทีมาฝากค่ะขั้นตอนแรกเราเรียกว่ากฎ3วินาทีค่ะทันทีที่คุณแม่ได้ยินคำพูดที่ไม่น่ารักหรือน้ำเสียงที่ทำให้เราเริ่มปรี๊ดสิ่งแรกที่ต้องทำไม่ใช่การอ้าปากสวนกลับนะคะแต่คือการนิ่ง
สูดลมหายใจเข้าลึกๆแล้วนับ1 2 3ในใจค่ะช่วงเวลาแค่3วินาทีนี้สำคัญมากนะคะเพราะมันคือจังหวะแตะเบรกไม่ให้อารมณ์โกรธของเราพุ่งทะยานออกไปการที่เรานิ่งได้ใน3วินาทีแรกจะช่วยให้เราไม่ต้องหลุดพูดคำที่เราอาจจะต้องมานั่งเสียใจทีหลังค่ะพอเรานิ่งได้แล้วก็มาสู่ขั้นตอนที่2ค่ะคือการแยกอารมณ์ลูกออกจากความจริงในจังหวะที่เราเงียบ3วินาทีนั้นให้คุณแม่บอกกับตัวเองในใจเลยค่ะว่านี่คือความเครียดของเขาไม่ใช่ความผิดของแม่ถ้าเขาบ่นว่าแม่น่ารำคาญจังเลยนั่นไม่ใช่เพราะคุณแม่เป็นคนน่ารำคาญจริงๆนะคะแต่มันคือความหงุดหงิดที่เขากำลังจัดการไม่ได้ต่างหากพอเราแยกแยะตรงนี้ได้ชัดเจนเราก็จะไม่กระโดดลงไปคลุกฝุ่นกับอารมณ์ของเขาแล้วใจเราก็จะเบาลงพร้อมที่จะรับมือต่อในขั้นตอนสุดท้ายค่ะและขั้นตอนสุดท้ายคือการขีดเส้นขอบเขตความเคารพค่ะเมื่อเราใจเย็นพอแล้วให้คุณแม่มองหน้าเขาแล้วสื่อสารออกไปด้วยน้ำเสียงที่เรียบนิ่งแต่เด็ดขาดค่ะพูดสั้นๆแค่ว่าแม่เสียใจนะที่ลูกใช้คำนี้ตอนนี้แม่ยังไม่พร้อมคุยไว้เราใจเย็นกว่านี้ค่อยมาคุยกันพูดจบปุ๊บให้คุณแม่หันหลังแล้วเดินเลี่ยงออกมาจากตรงนั้นทันทีเลยค่ะไม่ต้องยืนรอฟังเขาเถียงต่อและไม่ต้องรอให้เขาขอโทษนะคะการเดินออกมาไม่ใช่การหนีปัญหาค่ะแต่คือการสอนให้เขารู้ด้วยการกระทำว่าถ้าลูกเลือกที่จะใช้ถ้อยคำแบบนี้คุณแม่ก็จะไม่คุยด้วยนี่คือการขีดเส้นขอบเขตที่ชัดเจนที่สุดเพื่อปกป้องใจเราเองและเป็นการสอนให้เขารู้จักให้เกียรติคนเป็นแม่ค่ะพอเราทำแบบนี้ได้เราก็จะไม่รู้สึกว่าตัวเองต้องทนเป็นเหยื่อรองรับอารมณ์ของใครใจเราก็จะปลอดภัยและไม่เจ็บปวดซ้ำๆอีกต่อไปค่ะคุณแม่คะแก้วยอมรับเลยค่ะว่าการฝึกทำทั้ง3ขั้นตอนนี้มันอาจจะไม่ได้ง่ายเลยในครั้งแรกแต่มันคือสิ่งที่เราจำเป็นต้องทำเพื่อปกป้องใจของเราเองค่ะการที่เรายืนหยัดด้วยความสงบนิ่งแบบนี้ไม่ได้ส่งผลดีแค่กับใจเราเท่านั้นแต่มันคือการมอบบทเรียนที่ล้ำค่าที่สุดให้ลูกค่ะเรากำลังสอนให้เขาเรียนรู้ที่จะรับผิดชอบต่ออารมณ์ของตัวเองและสอนให้เขารู้จักการให้เกียรติผู้อื่นซึ่งนี่แหละค่ะคือความรักที่แท้จริงที่จะช่วยขัดเกลาให้เขาเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่เข้มแข็งและน่ารักขึ้นในวันข้างหน้าค่ะสุดท้ายนี้แม่แก้วอยากบอกคุณแม่ทุกคนว่าการเป็นแม่เป็นงานที่ยากและเหนื่อยที่สุดในโลกค่ะบางวันลูกก็เป็นดอกไม้ที่ชื่นใจแต่บางวันลูกก็เผลอทำตัวเป็นก้อนหินหนักๆที่ถ่วงใจเราหน้าที่ของเราไม่ใช่การไปเปลี่ยนนิสัยเขาให้ได้ดั่งใจเราทุกอย่างนะคะแต่หน้าที่ของเราคือรักษาหัวใจตัวเองให้แข็งแรงพอที่จะไม่ถูกคำพูดพวกนั้นทำลายจนหมดความสุขค่ะถ้าวันนี้ยังรู้สึกเสียใจก็ไม่เป็นไรเลยนะคะที่คุณแม่จะกอดความรู้สึกนั้นไว้บ้างแต่อย่าลืมบอกตัวเองนะคะว่าเราเก่งมากแล้วที่ทำเพื่อลูกมาได้ขนาดนี้บาดแผลจากคำพูดพวกนั้นมันจะกลายเป็นสิ่งที่ย้ำเตือนว่าเราเข้มแข็งแค่ไหนที่ผ่านมันมาได้ค่ะขอให้คุณแม่ทุกคนมีหัวใจที่สงบและเบาสบายกลับมายิ้มให้ตัวเองกันนะคะเพราะผู้หญิงที่ทุ่มเทมาทั้งชีวิตอย่างคุณแม่สมควรได้รับความสุขที่สุดในโลกค่ะวันนี้พักใจให้เต็มอิ่มแล้วค่อยกลับมาเริ่มใหม่ไปด้วยกันนะคะแก้วเป็นกำลังใจให้เสมอแล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ